เคยกันไหมครับเวลาที่เรากลับถึงบ้านหรือเมื่อเปิดกระป๋องอาหารเปียกสุดโปรดของน้องแมวแล้วน้องจะเอาหัวมาถูไถเรานั่นเพราะแมวถ่ายทอดความรู้สึกผ่านทางภาษากายแต่การทำความเข้าใจถึงสิ่งที่แมวพยายามจะแสดงออกนั้นอาจเป็นเรื่องยุ่งยากเล็กน้อยดังนั้นเราจะมาเจาะลึกกันว่าอะไรอยู่เบื้องหลังพฤติกรรมเหล่านี้กันเรามาดูสาเหตุที่ทำให้แมวมาคลอเคลียร์เจ้าของกันดีกว่าครับ 1. การสะสมฟีโรโมนแมวมีต่อมกลิ่นที่ปล่อยฟีโรโมนออกมาจากหลายส่วนของร่างกายรวมถึงต่อมแก้มและรอบปากหน้าผากโคนหางอุ้งเท้าและบริเวณทวารหนักเมื่อแมวถูไถตัวกับเจ้าของแมวจะฝากกลิ่นไว้เสมือนเป็นข้อความที่บอกถึงสถานะต่างๆเช่นการแสดงความเป็นเจ้าของคล้ายกับการเขียนชื่อแปะไว้ว่าน้องแมวได้เป็นเจ้าของเราแล้ว 2. ความคุ้นเคยการยอมรับและอารมณ์เชิงบวกเมื่อแมวถูตัวกับคนมันมักจะแสดงอารมณ์เชิงบวกที่น่าพึงพอใจและเป็นสัญญาณของความรักระหว่างแมวกับมนุษย์แมวที่ถูไถกับตัวอื่นในฝูงนั้นเป็นการทำเครื่องหมายกลิ่นที่บ่งบอกถึงความคุ้นเคยและความรู้สึกปลอดภัยรวมถึงการยอมรับด้วย 3. พฤติกรรมเรียกร้องความสนใจแมวมักจะเรียกร้องความสนใจด้วยการถูไถตามขาของมนุษย์พันหางหรือแม้กระทั่งเอาหัวชนโดยอาจจะเกิดขึ้นในขณะที่เจ้าของกำลังเตรียมอาหารหรือเมื่อแมวต้องการความรักหรือการออกไปเดินเล่นนอกบ้านแมวบางตัวอาจจะหงุดหงิดเมื่อพฤติกรรมเรียกร้องความสนใจไม่นำไปสู่ผลลัพธ์ที่คาดหวังดังนั้นควรสังเกตพฤติกรรมต่างๆและรับมืออย่างเหมาะสมเพื่อป้องกันพฤติกรรมที่อาจจะเป็นปัญหาได้ในอนาคต 4. พฤติกรรมการทักทายเจ้าของส่วนใหญ่มักจะชอบที่ลูกแมวเอาหัวหรือร่างกายมาถูไถตอนที่เรากลับมาถึงบ้านแมวหลายตัวจะร้องเหมียวเหมียวกลิ้งตัวและคลอเคลียร์กับมนุษย์เพื่อสื่อสารถึงการต้อนรับซึ่งน้องแมวมักจะมีพฤติกรรมแบบนี้กับมนุษย์ที่ชอบหรือถูกใจเป็นพิเศษอันที่จริงการเข้ามาคลอเคลียร์มนุษย์เป็นพฤติกรรมการทักทายที่สำคัญสำหรับแมวโดยมีการศึกษาที่ระบุว่า 83% ของแมวนั้นมักจะคลอเคลียร์เจ้าของเมื่อพวกเขาได้พบมนุษย์หลังจากที่ห่างกันสักพัก 5. น้องแมวมีความสุขเมื่อแมวถูกแก้มศีรษะลำตัวหรือหางกับมนุษย์รวมไปถึงเมื่อถูกคนลูบในตำแหน่งที่แมวชอบแมวจะมีความพึงพอใจซึ่งช่วยรักษาสมดุลของร่างกายและสมองแมว 6. การตั้งครรภ์ของแมวแม่แมวที่ตั้งครรภ์ในระยะก่อนคลอดอาจจะเข้าหามนุษย์และสัตว์เลี้ยงอื่นๆภายในบ้านน้อยลงหรือมากขึ้นได้ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับนิสัยส่วนตัวของแมวแม่แมวบางตัวมักเรียกร้องความสนใจจากเจ้าของมากขึ้นโดยการส่งเสียงเพอและถูไถรอบขาของเจ้าของบ่อยขึ้นรวมถึงการคลอเคลียร์แมวตัวอื่นๆและสัตว์เลี้ยงในบ้านด้วยทำไมแมวถึงคลอเคลียร์กันเองหรือสัตว์เลี้ยงตัวอื่นการคลอเคลียร์กันเองระหว่างแมวการถูไถไปตามแมวตัวอื่นเป็นการแสดงถึงความสัมพันธ์กับแมวที่สนิทกันพฤติกรรมนี้ช่วยรักษากลิ่นของการเป็นฝูงเดียวกันโดยการแลกเปลี่ยนกลิ่นและเลียขนกันและกันบ่งบอกว่านี่คือแมวในฝูงเดียวกันการถูตัวและการเอาหัวโขกสัตว์อื่นๆการถูไถตัวมักสงวนไว้สำหรับสัตว์ในบ้านที่คุ้นเคยและเป็นสัญญาณว่าแมวของคุณผูกพันกับสัตว์เลี้ยงตัวนั้นและถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของฝูงเดียวกันซึ่งแมวมีต่อมกลิ่นอยู่ทั่วร่างกายการถูไถเอาหัวโขกและอาจจะตามด้วยการพันหางกับสัตว์เลี้ยงตัวนั้นเป็นการฝากกลิ่นไว้นั่นเองทำไมแมวถึงถูไถกับสิ่งของการทำเครื่องหมายอาณาเขตเชื่อกันว่าการพ่นปัสสาวะและการไม่กรบอึเป็นการทำเครื่องหมายบนวัตถุใช้เพื่อสื่อสารว่าอาณาเขตนี้เป็นของใครเมื่อแมวถูไถทำเครื่องหมายบนวัตถุมันจะทิ้งกลิ่นอันเป็นเอกลักษณ์ไว้ซึ่งทำให้เครื่องหมายอาณาเขตนั้นมักจะมุ่งเป้าไปที่พื้นที่และวัตถุเฉพาะเจาะจงแมวที่ออกไปนอกบ้านได้มักจะทำเครื่องหมายนี้ที่กระถางต้นไม้ท่อนไม้และเฟอร์นิเจอร์ในสวนเพื่อให้สามารถปกป้องอาณาเขตของตนโดยจะทิ้งรอยที่สามารถมองเห็นได้ชัดเจนและกลิ่นที่มาจากต่อมอุ้งเท้าเฮดบัตและการถูหน้าเฮดบัตคือการเอาหัวโขกรวมถึงการที่แมวถูบริเวณศีรษะกับแมวตัวอื่นคนหรือวัตถุที่โดดเด่นภายในบ้านในขณะที่การถูหน้ามักจะใช้แก้มคางและริมฝีปากของแมวในการถูซึ่งการเฮดบัตมักเกิดขึ้นเมื่อแมวอยู่ในอาณาเขตของตัวเองมักจะแสดงถึงความมั่นใจความสบายใจและปฏิสัมพันธ์ทางสังคมที่เป็นมิตร
ส่วนการถูหน้ามักทำกับสิ่งของและพื้นผิวรอบบริเวณที่แมวอยู่โดยมีความสัมพันธ์ในการสร้างอาณาเขตและการหาคู่และพฤติกรรมการผสมพันธุ์ในช่วงที่เป็นสัตว์แมวตัวเมียจะมีพฤติกรรมอ่อยเพื่อดึงดูดตัวผู้สัญญาณทางพฤติกรรมการเป็นสัตว์นั้นละเอียดอ่อนตัวอย่างเช่นการกลิ้งการนวดการเปล่งเสียงมากขึ้นและการถูสิ่งของมากขึ้นมีการตั้งสมมุติฐานว่ารอยถูของแมวตัวเมียอาจมีข้อความระบุว่าน้องแมวกำลังติดสัตว์แฝงอยู่นอกจากนี้ตัวผู้ยังใช้วิธีการถูถ่ายวัตถุเพื่อป้ายฟีโรโมนจากใบหน้าใช้แสดงการเกี้ยวราภาษีต่อตัวเมียที่เป็นสัตว์คุณควรกังวลไหมหากแมวคลอเคลียร์คุณหรือสิ่งของตลอดเวลาหากอยู่ๆแมวของคุณเริ่มถูตัวคุณหรือวัตถุต่างๆไม่หยุดหย่อนในขณะที่มีพฤติกรรมแปลกๆเปลี่ยนแปลงไปอาจจำเป็นต้องได้รับการตรวจจากสัตวแพทย์เพื่อให้แน่ใจว่าเป็นอาการเจ็บป่วยหรือไม่ความหงุดหงิดเมื่อมนุษย์ไม่ตอบสนองเวลาที่น้องแมวเรียกร้องความสนใจอาจทำให้เกิดการถูเลียไปจนถึงการกัดได้เป็นไปได้มากที่แมวของคุณจะร้องเหมียวดังอย่างต่อเนื่องและพยายามสะกิดคุณเพื่อเรียกร้องความสนใจจากคุณหากแมวของคุณถูหน้ากับมือของคุณและเชิญชวนให้คุณลูบส่วนต่างๆของร่างกายที่พวกเขาชื่นชอบเช่นหัวและใบหน้าแต่คุณกลับเลือกที่จะขยำพุงพวกเขาแทนนี่อาจจะกระตุ้นให้เกิดความรู้สึกหงุดหงิดที่เราไม่ได้ตอบสนองตามที่น้องแมวต้องการสุดท้ายแมวนั้นใช้กลิ่นของตัวเองในการสื่อสารเช่นการถูใบหน้าการเอาหัวโขกการข่วนและการทำเครื่องหมายผ่านปัสสาวะซึ่งแมวได้แฝงข้อความต่างๆผ่านกิจกรรมเหล่านี้ดังนั้นเราสามารถที่จะสนุกกับการคลอเคลียร์และโขกหัวแต่ก็ควรสังเกตการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยในภาษากายของแมวซึ่งอาจจะบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงทางอารมณ์ของแมวด้วยチャンネル登録